นิทานเรื่องเด็กวัดกำพร้ากับพระเฒ่าในวันที่ฟ้าครึ้มและลมหนาวพัดผ่านท่ามกลางป่าลึกพระเฒ่าผู้ดูแลวัดเก่าตัดสินใจเดินสำรวจบริเวณรอบๆวัดที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีขณะที่เขาก้าวเดินไปตามทางเดินที่ถูกปกคลุมด้วยใบไม้แห้งเขาได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบาจากที่ไหนสักแห่งพระเฒ่าหยุดลงและสอดสายตามองไปรอบๆจนกระทั่งพบเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของวัดเด็กชายตัวเล็กกระทัดรัดใบหน้าซีดเซียวและมีร่องรอยความเหนื่อยล้าชัดเจนพระเฒ่าทันทีเดินไปหาน้องบวรและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเจ้าหนูเจ้าเป็นใครและมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรน้องบวรยกตาอันสั่นไหวขึ้นมองพระเฒ่าเขาตอบด้วยเสียงที่อ่อนแอว่าเขาหลงทางและไม่มีที่ไปพระเฒ่าตัดสินใจนำเขากลับไปที่วัดทันทีในช่วงหลายวันถัดมาพระเฒ่าดูแลน้องบวรอย่างดีเขาให้ข้าวและน้ำช่วยให้เด็กชายฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยและความอดอยากพระเฒ่ามีความรู้และประสบการณ์ในการดูแลผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและรู้วิธีการฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกายของเด็กชายขณะเดียวกันพระเฒ่าก็เริ่มฟื้นฟูวัดที่ทรุดโทรมอย่างช้าๆเขาและน้องบวรทำงานร่วมกันในการทำความสะอาดพื้นวัดซ่อมแซมหลังคาที่ทรุดโทรมและขัดเกลาภาพเขียนที่มีความสำคัญในพระอุโบสถในระหว่างการทำงานน้องบวรเรียนรู้เรื่องราวของวัดจากพระเฒ่าและเริ่มมีความรักและความผูกพันกับวัดมากขึ้นเวลาผ่านไปความผูกพันระหว่างน้องบวรและพระเฒ่าลึกซึ้งมากขึ้นน้องบวรเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกันและความหมายของการทำงานร่วมกันเพื่อให้สิ่งที่ดีขึ้นการทำงานหนักในแต่ละวันทำให้เขาได้รับความรู้และประสบการณ์ที่มีค่านอกจากนี้เขายังเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของวัดและการทำงานของพระสงฆ์ที่เคยดูแลวัดนี้มาก่อนขณะที่การฟื้นฟูวัดดำเนินไปน้องบวรได้พบสิ่งที่น่าสนใจในระหว่างการทำความสะอาดพระอุโบสถเขาพบกับสิ่งของที่ซ่อนอยู่ภายในกล่องไม้เก่าและเอกสารโบราณที่ดูเหมือนจะเป็นบันทึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดและคนที่เคยอยู่ที่นี่เอกสารเหล่านี้บรรยายถึงความสำคัญของวัดในอดีตและบทบาทของมันในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บางประการพระเฒ่าช่วยน้องบวรในการตีความเอกสารเหล่านั้นและค้นพบว่าวัดเคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการศึกษาในสมัยก่อนเอกสารบันทึกถึงการมาของพระอาจารย์ที่มีความรู้สูงและการสร้างวัดเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้ที่ต้องการเรียนรู้และแสวงหาความสงบในเอกสารยังมีการกล่าวถึงสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ที่วัดซึ่งเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ของวัดและอาจจะเป็นกุญแจในการเปิดเผยความลับที่ยังไม่ถูกค้นพบการค้นพบนี้ทำให้พระเฒ่าและน้องบวรต้องหาวิธีการตรวจสอบความจริงเกี่ยวกับความลับของวัดและสำรวจสถานที่ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ทั้งสองเริ่มวางแผนการสำรวจอย่างละเอียดและเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยที่อาจจะเป็นอันตรายและท้าทายน้องบวรและพระเฒ่าตัดสินใจที่จะเริ่มการผจญภัยเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับวัดและสมบัติที่ซ่อนอยู่พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นและรวบรวมข้อมูลจากเอกสารที่ค้นพบพวกเขาเริ่มต้นการสำรวจในพื้นที่ที่ถูกบันทึกไว้ในเอกสารและตรวจสอบสถานที่ต่างๆที่อาจมีความเกี่ยวข้องการเดินทางไปยังสถานที่ที่ถูกบันทึกไว้เป็นเรื่องที่ยากลำบากพวกเขาต้องเผชิญกับภูมิประเทศที่ทุรกันดารและอุปสรรคทางธรรมชาติเช่นป่าไม้ที่หนาทึบลำธารที่ไหลเชี่ยวและสถานที่ลึกลับที่ต้องใช้ทักษะในการนำทางการผจญภัยทำให้พวกเขาต้องใช้ความรู้และความชาญฉลาดในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆและเรียนรู้ถึงความอดทนและความกล้าหาญระหว่างการเดินทางน้องบวรและพระเฒ่าพบกับเบาะแสใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับความลับของวัดพวกเขาค้นพบวิหารโบราณและศิลปะที่ยังคงเหลืออยู่ซึ่งทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของวัดในอดีตมากยิ่งขึ้นความรู้ที่ได้จากการค้นพบช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงการเชื่อมโยงระหว่างประวัติศาสตร์ของวัดและความลับที่ซ่อนอยู่ในระหว่างการผจญภัยน้องบวรและพระเฒ่าต้องเผชิญกับกลุ่มคนที่มีเจตนาไม่ดีกลุ่มนี้ต้องการครอบครองวัดและความลับที่ซ่อนอยู่พวกเขามีอาวุธและทรัพยากรที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางทางการเผชิญหน้ากับกลุ่มคนที่ไม่หวังดีทำให้พวกเขาต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถในการต่อสู้
พระเฒ่ามีความรู้ทางศาสนาและทักษะการต่อสู้ที่สามารถปกป้องน้องบวรและตนเองได้ส่วนบวรเองก็ต้องใช้ความกล้าหาญและความฉลาดในการช่วยเหลือและเอาชนะศัตรูการต่อสู้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่พวกเขาใช้ความร่วมมือและความกล้าหาญในการปกป้องสิ่งที่พวกเขาเชื่อการต่อสู้ทำให้พวกเขาต้องมีการวางแผนและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพวกเขาต้องใช้การคิดอย่างเฉียบคมและความเชื่อมั่นในการฟื้นฟูสถานการณ์ให้กลับมาปกติการต่อสู้ไม่ได้เพียงแต่เป็นการปกป้องแต่ยังเป็นการเรียนรู้ถึงความสำคัญของความร่วมมือและการไม่ยอมแพ้หลังจากการผจญภัยที่ยากลำบากน้องบวรและพระเฒ่าพบกับหลักฐานที่สำคัญเกี่ยวกับความจริงของวัดและประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่พวกเขาค้นพบความลับที่เกี่ยวข้องกับอดีตของน้องบวรเองและการเชื่อมโยงกับวัดการค้นพบนี้ทำให้น้องบวรต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตของเขาและวัดเขาต้องทำความเข้าใจถึงความหมายของความลับที่เปิดเผยและตัดสินใจว่าจะใช้ข้อมูลที่ได้มาอย่างไรการค้นพบความจริงช่วยให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและความสัมพันธ์กับวัดหลังจากการค้นพบความจริงน้องบวรและพระเฒ่าต้องทำงานร่วมกันในการวางแผนสำหรับการอนุรักษ์วัดและการสร้างอนาคตที่ดีกว่าพวกเขาต้องการให้วัดกลับมามีชีวิตชีวาและเป็นที่รู้จักอีกครั้งการฟื้นฟูวัดดำเนินไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผยน้องบวรและพระเฒ่าทำงานร่วมกันในการฟื้นฟูวัดให้กลับมามีความสำคัญและความเป็นระเบียบอีกครั้งการฟื้นฟูนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมสถานที่แต่ยังรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและการสร้างความรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของวัดเมื่องานฟื้นฟูเสร็จสิ้นน้องบวรและพระเฒ่าต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตพวกเขาต้องปรับตัวและเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตใหม่ในวัดที่ได้รับการฟื้นฟูการค้นพบความจริงเกี่ยวกับตัวเองทำให้พวกเขามีความหวังและแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตเรื่องราวจบลงด้วยความสำเร็จในการฟื้นฟูวัดและการเริ่มต้นใหม่ของน้องบวรการผจญภัยของเขาช่วยให้เขาค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างวัดกลับมามีชีวิตชีวาและเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่อชุมชนอีกครั้งคติสอนใจความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่นพระเฒ่าแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและการช่วยเหลือเด็กชายที่กำลังตกทุกข์ได้ยากซึ่งเป็นคุณธรรมที่ควรส่งเสริมความอดทนและความเพียรทั้งพระเฒ่าและเด็กชายต่างก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมายแต่ด้วยความอดทนและความเพียรพวกเขาก็สามารถผ่านพ้นไปได้ความสำคัญของการเรียนรู้การค้นพบเอกสารโบราณและการผจญภัยทำให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมซึ่งเป็นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะความร่วมมือและการทำงานเป็นทีมการฟื้นฟูวัดและการผจญภัยต่างก็ต้องการความร่วมมือและการทำงานเป็นทีมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการบรรลุเป้าหมายการให้ความสำคัญกับอดีตการศึกษาประวัติศาสตร์และการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเข้าใจและความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเองการเผชิญหน้ากับความกลัวและอุปสรรคการผจญภัยที่ทั้งคู่ต้องเผชิญทำให้พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะกล้าหาญและเผชิญหน้ากับความกลัวและอุปสรรคต่างๆความสำคัญของการเริ่มต้นใหม่หลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายทั้งพระเฒ่าและเด็กชายก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวัดที่ได้รับการฟื้นฟูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่และความหวังคติสอนใจโดยรวมเรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าการกระทำที่ดีงามเช่นความเมตตาการช่วยเหลือผู้อื่นและความเพียรสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีและการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆจะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตนเองได้